วันนี้จะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องหัวข้อของ Safety Introduction นะครับเป็นการอบรมในหัวข้อด้านความปลอดภัยสำหรับผู้รับเหมาที่จะเข้ามาทำงานในพื้นที่ของทางทีมเราก็จะมีการอบรมกันก่อนทุกครั้งก่อนที่จะให้ทางผู้รับเหมาเข้าไปทำงานในพื้นที่ของทาง TDM เมื่อครบ1 ปีเราจะกลับมาทบทวนกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับในหัวข้อด้านความปลอดภัยทีนี้วันนี้เราจะคุยกัน3เรื่องด้วยกันนะครับเรื่องแรกจะเป็นเรื่องของ Security นะครับการจัดการในการรักษาความปลอดภัยเรื่องที่2เรื่องของ General Safety Rule ครับกฎระเบียบทั่วไปที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยในพื้นที่ของทาง TDM นะครับและเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องของ Emergency and Execution Plan ในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินจุดรวมพลมีกี่จุดรวมตัวกันที่ไหนและปฏิบัติตัวยังไงเดี๋ยววันนี้จะคุยกันทั้งหมด3เรื่องนี้ด้วยกันนะครับก่อนที่จะไปในหัวข้อทั้ง3เรื่องนี้ครับก่อนอื่นขออนุญาตชี้แจงพื้นที่ของทาง TDM กันก่อนนะครับอันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของทาง GSP นะครับหรือตัวของ Gas Separate Plant นะครับโรงแยกของเราก็จะประกอบไปด้วยพื้นที่อาคารสำนักงานนะครับก็จะมีตึกอาคารสำนักงานอยู่ตรงบริเวณข้างหน้ากระเถิบลงมาก็จะเป็นอาคารแลบและอาคารซ่อมบำรุงข้างหลังก็จะเป็นอาคาร Warehouse ครับเป็นจุดจัดเก็บอุปกรณ์เข้าของอะไรต่างๆด้วยนะครับต่อไปจะเป็นพื้นที่ในส่วนของ Operation หรือกระบวนการผลิตประกอบไปด้วยนะครับตึกอาคารที่เกี่ยวข้องกับ Process นะครับก็จะมีอาคาร CCR อาคาร Main Sub Process Sub นะครับแล้วก็มีตัวของเทรนกระบวนการผลิตนะครับทั้ง2เทรนด้วยกันเทรน1เทรน2มี Fractionation มี Gas Compressor มี Utility Hot Oil แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นตัวของ Gas Turbine นะครับแล้วก็กระเถิบลงมาล่างสุดก็จะเป็นอาคารเคมีคอลแล้วก็อาคารเวสนะครับก็เป็นจุดจัดเก็บสารเคมีแล้วก็จุดเก็บพวกขยะอันตรายต่างๆนะครับพื้นที่ต่อไป loading area ในพื้นที่ loading area เนี่ยจะมีประตูทางเข้าอยู่1ประตูด้วยกันเราเรียกตรงนี้ว่าประตู2ประตู1คือประตูทางเข้าที่เรามีการแลกบัตรแลกอะไรต่างๆประตู2อยู่ฝั่งนี้นะครับทีนี้พื้นที่ loading area เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ในการจัดเก็บตัวของ LPG และ NGL นะครับก็จะมี storage อยู่ใน2ส่วนตรงนี้แล้วก็มีพื้นที่ loading ซึ่งจะมีตัวของยานพาหนะเข้ามา loading NGL อยู่ตรงบริเวณนี้อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่โดยรวมของทาง GSP หรือตัวของ Gas Separate Plant ของเราไปในส่วนนโยบายด้านความปลอดภัยอาชีวะอนามัยและสิ่งแวดล้อมของเรามีนโยบายความปลอดภัยเนี่ยทั้งหมด6ข้อด้วยกันในแต่ละหัวข้อเนี่ยถูกพูดถึงในเรื่องเดียวกันทั้งหมดผมอาจจะไม่ได้อธิบายทั้ง6ข้อแต่ทีนี้จุดมุ่งหมายของการเขียนตัวของนโยบายด้านความปลอดภัยน่ะมันมีจุดมุ่งหมายมาแค่เรื่องเดียวเท่านั้นก็คือเรื่องของการส่งเสริมไม่เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นในตัวของเนื้อหาเนี่ยจะถูกพูดถึงทั้งผู้รับเหมาและพนักงานของ TDM เนี่ยจะต้องเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือแล้วก็ส่งเสริมให้องค์กรแห่งนี้ครับเกิดเรื่องของความปลอดภัยไม่ให้มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นในระหว่างของการทำงานเพราะนั้นเมื่อเราพูดถึงเรื่องของอุบัติเหตุเนี่ยอุบัติเหตุก็หมายถึงสิ่งที่ไม่พึงประสงค์พอมันเกิดขึ้นแล้วทำให้เกิดการบาดเจ็บการสูญเสียทรัพย์สินสูญเสียต่ออวัยวะร่างกายสูญเสียชีวิตหรือแม้แต่การสูญเสียต่อสาธารณชนและสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆนับสิ่งนี้รวมกันเป็นอุบัติเหตุเพราะนั้นตัวของนโยบายด้านความปลอดภัยเนี่ยก็ถูกพูดถึงการส่งเสริมไม่ให้เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นในช่วงของการทำงานนั่นเองมาในส่วนของกฎระเบียบการรักษาความปลอดภัยเรามีทั้งหมด8ข้อด้วยกันผมจะพูดในภาพรวมเลยนะครับก็คือผู้ที่เข้ามาในพื้นที่เนี่ยต้องแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยติดบัตรแสดงตนอยู่ตลอดเวลาขณะที่อยู่ในพื้นที่ของทาง TDM ต้องให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยในการตรวจสอบทรัพย์สินที่ตัวบุคคลรวมไปถึงยานพาหนะอะไรต่างๆด้วยห้ามนำสิ่งเสพติดสิ่งของผิดกฎหมายอาวุธวัตถุระเบิดเข้ามาในพื้นที่ของทางทีมโดยเด็ดขาดห้ามมีการเสพสิ่งเสพติดของมึนเมาทุกชนิดรวมไปถึงพืชกัญชาและพืชกระท่อมด้วยนะครับในพื้นที่ของทางทีเอ็มหากพบมีอาการมึนเมาจะไม่อนุญาตให้บุคคลดังกล่าวเข้ามาปฏิบัติงานในพื้นที่ของทีเอ็มโดยเด็ดขาดห้ามมีการเล่นการพนันรวมไปถึงการมั่วสุมเล่นการพนันตั้งวงเล่นการพนันหรือแม้แต่เล่นผ่านตัวของโทรศัพท์มือถือเองก็ตามห้ามนำทรัพย์สินซึ่งเป็นทรัพย์สินของทางทีเอ็มออกไปนอกพื้นที่โดยไม่ได้รับอนุญาตโดยเด็ดขาดทุกป้อมรปภจะมีใบนำของออกอยู่หากทรัพย์สินที่เป็นในส่วนของความรับผิดชอบของทาง TDM ท่านต้องนำออกไปอาจจะออกไปนำไปซ่อมแซมซ่อมบำรุงอะไรต่างๆนะครับซึ่งต้องนำออกไปข้างนอกต้องขออนุญาตเป็นลายลักษณ์อักษรก่อนให้เจ้าหน้าที่หรือเจ้าของในอุปกรณ์ชิ้นนั้นน่ะทำการเซ็นอนุญาตก่อนที่จะนำของออกไปแล้วก็ห้ามเด็กอายุต่ำกว่า15 ปีเข้าในพื้นที่โดยไม่มีผู้ปกครองโดยเด็ดขาดนะครับของเราระบบการเข้าออกนะครับจะมีระบบ Asset Control System อยู่เป็นระบบเดียวนะครับที่คอยมอนิเตอร์หรือจัดการนะครับในเรื่องของบุคคลที่เข้าออกในแต่ละพื้นที่หรือผ่านการตรวจตาผ่านตัวของ CCTV เอง
นะครับก็จะใช้ระบบ Asset Control System ทั้งหมดเลยเพราะนั้นอุปกรณ์ที่เราจะต้องเจอนะครับก็จะมีตัวของ Leader นะครับ Leader จะถูกติดตั้งอยู่ทุกประตูทางเข้าที่เรามีการผ่านเข้าออกนะครับเรานำบัตรที่เราได้มีการแลกมาเนี่ยเอาไปแตะตรงตัวของ Leader ทุกครั้งที่เรามีการผ่านเข้าออกหากขึ้นสถานะไฟสีเขียวถือว่ามีสิทธิ์ในการผ่านเข้าออกในบริเวณดังกล่าวหากขึ้นสถานะไฟสีฟ้าถือว่าไม่มีสิทธิ์ในการเข้าออกนะครับแต่ละพื้นที่แต่ละประตูไม่ได้อนุญาตให้ทุกท่านสามารถเข้าออกได้นะครับแต่ละพื้นที่ก็จะมีการจำกัดสิทธิ์เอาไว้อยู่ทีนี้ข้างล่างก็จะเป็นตัวของเบรกการ์ดครับถูกติดตั้งในอาคารที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับระบบ Process นะครับก็จะอยู่ในพื้นที่ของ Process Area ซะส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในอาคาร CCR อาคาร Main Sub Process Sub นะครับทีนี้ในกรณีที่เราเข้าไปทำงานในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยจะต้องให้ผู้ที่ได้รับอนุญาตนะครับพาเราเข้าไปแต่เผอิญว่าขณะที่มันมีเหตุที่ไม่พึงประสงค์เกิดขึ้นยกตัวอย่างเช่นมีเหตุเพลิงไหม้นะครับเหตุฉุกเฉินอะไรต่างๆในกรณีที่เราจะต้องการอพยพออกจากอาคารดังกล่าวแต่ไม่สามารถออกได้ก็อนุญาตให้ใช้ตัวของเบรกการ์ดได้ทันทีทันใดแต่ให้ใช้ในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินเท่านั้นนะครับสภาวะปกติทั่วไปไม่อนุญาตให้ใช้โดยเด็ดขาดอุปกรณ์ถัดไปก็จะมีตัวของ Turnstile ครับใช้สำหรับคนเดินผ่านเข้าออกข้างล่างจะเป็นตัวของ Barrier Gate ใช้สำหรับยานพาหนะผ่านเข้าออกนะครับบัตรเรามี3ประเภทด้วยกันนะครับมีบัตรของ TDM นะครับบัตร Visitor แล้วก็บัตร Connector บัตรมีความสำคัญนะครับเนื่องจากว่าในตัวของบัตรเองเนี่ยจะมีการบันทึกข้อมูลของผู้ที่ถือบัตรไว้ด้วยแล้วก็ตัวของบัตรเนี่ยจะต้องใช้ในการผ่านเข้าออกในแต่ละประตูเพราะฉะนั้นบัตรเราห้ามลืมมาโดยเด็ดขาดนะครับถ้าเข้ามาในพื้นที่ต้องมีการพกบัตรมาทุกครั้งหรือมีการแลกบัตรทุกครั้งตัวนี้ก็จะเป็นหน้าตาของ Asset Control นะครับก็จะมีการเรคคอร์ดบันทึกชื่อของผู้ที่เคยผ่านการอบรมหรือผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมในพื้นที่ของทาง TDM เองแล้วก็มีการเรคคอร์ดตัวของยานพาหนะนะครับที่นำเข้ามาในแต่ละพื้นที่ตัวถัดไปก็จะเป็นตัวของมอนิเตอร์นะครับที่คอยตรวจสอบว่าในแต่ละพื้นที่เนี่ยมีจำนวนพื้นที่อยู่เท่าไหร่กดเข้าไปก็จะมีรายชื่อของแต่ละบุคคลที่อยู่ในพื้นที่ด้วยเช่นเดียวกันเพราะนั้นตัวเลขที่มันขึ้นเนี่ยมันมาจากการแตะบัตรนะครับที่เราไปแตะตรงทุกประตูทางเข้าก็จะมีการเฮดเขาจำนวนมาให้ในระบบเลยต่อไปนะครับผมจะไปในส่วนของกระบวนการเข้าออกทีนี้นะครับพอเรามาถึงที่ประตู1ให้เราทำการจอดรถฝั่งซ้ายมือนะครับลงมาติดต่อขอแลกบัตรกับทางรปภนะครับทีนี้สิ่งที่เราจะได้ไปก็จะเป็นบัตร Visitor กับตัวของสลิปคาร์บอนนะครับสลิปคาร์บอนหลังจากที่เราจะเสร็จภารกิจอะไรต่างๆแล้วนะครับให้ผู้เกี่ยวข้องหรือผู้ที่เรามาติดต่อเนี่ยทำการเซ็นเอกสารตัวดังกล่าวให้เรียบร้อยก่อนที่จะนำบัตร Visitor ไปคืนให้กับรปภในตอนที่เรากลับออกไปหลังจากแลกบัตรมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับใครที่นำยานพาหนะมานำรถยนต์มาให้ทางรปภเนี่ยก็ทำการตรวจสอบยานพาหนะของเราให้เรียบร้อยก่อนถ้าเราเป็นถ้าเรานำรถเก๋งนั่งมาเนี่ยก็ให้เปิดฝากระโปรงท้ายให้ทางรปภตรวจสอบด้วยนะครับหลังจากตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เรานำบัตรที่ได้มาแตะตรงตัวของ Leader ซึ่งอยู่ในบริเวณด้านข้างนะครับเพื่อที่จะเปิดตัวของ Barrier Gate ขึ้นมาผู้โดยสารที่โดยสารมากับยานพาหนะก็ให้มาเดินผ่านตัวของ Turnstile นะครับแต่ผ่าน Turnstile เสร็จแล้วปุ๊บค่อยมาขึ้นรถตรงบริเวณข้างหน้านะครับในช่วงของขาออกก็ทำในลักษณะเดียวกันครับให้รปภตรวจสอบยานพาหนะให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็ค่อยมาแตะบัตรตรงตัวของ Leader นะครับคนที่โดยสารมากับรถก็ค่อยมาเดินผ่านตัวของ Turnstile ที่อยู่ตรงบริเวณด้านข้างนะครับนำรถจักรยานยนต์มาก็ให้รปภตรวจสอบให้เรียบร้อยนะครับก่อนที่จะมีการแตะบัตรทำเหมือนกันทั้งฝั่งขาเข้าขาออกนะครับผ่านประตู1มาแล้วมาถึงประตู3นะครับตรงประตู3จะมี Leader ติดตั้งอยู่ทั้งฝั่งขาเข้าและขาออกให้มีการแตะบัตรทุกครั้งด้านหน้าประตู3จะเป็นพื้นที่จอดรถสำหรับผู้รับเหมาท่านสามารถนำยานพาหนะของท่านไปจอดตรงบริเวณด้านหน้าได้เลยหากต้องการที่จะนำรถเข้ามาในพื้นที่ของการทำงานหรือพื้นที่ Process อะไรต่างๆยานพาหนะต้องผ่านการตรวจสอบจากผู้เกี่ยวข้องให้เรียบร้อยก่อนนะครับทีนี้จะผ่านเข้าไปในพื้นที่กระบวนการผลิตเองก็จะมีตัวของ Turnstile ติดตั้งอยู่เช่นเดียวกันนะครับก็ขอให้มีการแตะบัตรทุกครั้งที่มีการผ่านเข้าออกครับหรือแม้แต่ในเขตอาคารสำนักงานอะไรต่างๆก็จะมีตัวของ Leader ติดตั้งเอาไว้ทั้งหมดอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินอะลามดังเกิดขึ้นนะครับไปรวมตัวที่จุดรวมพลทุกจุดรวมพลจะมีลีดเดอร์ติดตั้งเอาไว้อยู่นะครับที่จุดรวมพลให้เรานำบัตรของเราไปแตะที่ตัวลีดเดอร์ทุกครั้งนะครับเมื่อถึงจุดรวมพลทีนี้พอไปถึงจุดรวมพลแล้วนะครับ
เราไม่ต้องสนใจว่าเราต้องเข้าแถวในแถวไหนนะครับให้เราทำการยืนยันที่ลีดเดอร์ให้เสร็จแล้วก็ไปยืนที่จุดรวมพลได้เลยนะครับจะเข้าไปในกระบวนการผลิตก็จะมีลีดเดอร์สำหรับจุดรวมพลด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นทุกจุดรวมพลจะมีลีดเดอร์ติดตั้งเอาไว้ทั้งหมดอยู่แล้ว ทีนี้ไปในส่วนของแคมเปญของทาง TDM นะครับ TM เนี่ยเรามีแคมเปญหลักอยู่ เราเรียกแคมเปญตัวนี้ว่า Gen Safe นะครับ ซึ่ง Gen Safe เนี่ยนะครับจะมีอยู่2นัยยะด้วยกันนะครับ ใน Gen Safe ตัวแรกเนี่ย Gen เนี่ยมาจากตัวของ Generative Safety Culture นะครับ อย่างที่ทราบกันดีว่า Safety Culture เนี่ยมันจะมีอยู่5ระดับด้วยกัน ก็จะมีตั้งแต่ Pathological Reactive Calculative Proactive แล้วก็ตัวของ Generative นะครับทีเนี้ย TDM เองเนี่ยเขียนแคมเปญตัวนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะรณรงค์นะครับให้ทุกคนที่อยู่ในพื้นที่ของทาง TDM เนี่ยนะครับได้สร้างตัวของวัฒนธรรมองค์กรหรือ Safety Culture เนี่ยให้ไปถึงในระดับที่5ก็คือการทำเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยให้เป็นเรื่องทั่วไปเลยนะครับทำให้เป็นเรื่องทั่วไปได้ยังไงบ้างผมยกตัวอย่างเช่นเราอยู่บ้านเองเนี่ยครับต้องการจะขับรถไปซื้อของที่หน้าปากซอยระยะห่างกันประมาณสัก100เมตรนะครับพอเราขึ้นคล่อมรถมอไซค์เองเนี่ยอยู่ๆเราก็หยิบหมวกกันน็อกขึ้นมาสวมใส่อันเนี้ยเรานับเป็น Safety Culture ในระดับที่5ได้เลยนะครับเพราะอะไรครับเรามองเห็นว่าการสวมใส่หมวกกันน็อกเนี่ยมันเป็นเรื่องของความปลอดภัยนะครับในการขับขี่เราสามารถรู้โดยอัตโนมัติโดยไม่ต้องให้มีใครมาบอกหรือมาเตือนนะครับทำให้มันเป็นสิ่งที่ใช้อยู่ในชีวิตทั่วไปนะครับนะจะขับขี่รถยนต์ก็มีการคาดเข็มขัดนิรภัยอะไรต่างๆโดยที่ไม่ต้องให้มีใครมาบอกมาเตือนนะครับสิ่งเนี้ยก็เป็น Safety Culture ในระดับที่5และได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้น TDM เองเนี่ยพยายามรณรงค์ในเรื่องของ Gen Safe เนี่ยให้เราเนี่ยสามารถที่จะทำเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยให้มันเป็นเรื่องทั่วไปได้แต่ทีนี้อย่างที่ทราบครับ Safety Culture เนี่ยมันจะมีอยู่ด้วยกัน5ระดับนั่นหมายความว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่สามารถที่จะทำในระดับที่5ได้นัยยะของตัวของ Gen Safe อีกตัวหนึ่งก็มาจากตัวของ generation นะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นคนเจนไหนก็แล้วแต่อายุเท่าไหร่นะครับคนกลุ่มไหนมีตัวของตำแหน่งหน้าที่นะครับที่สูงกว่าหรือต่ำกว่าหรือไม่นะครับไม่ได้แบ่งแยกกันทุกคนสามารถพูดในเรื่องของความปลอดภัยและก็เข้าใจในเรื่องของความปลอดภัยได้เหมือนกันหมดแล้วก็ยังให้อำนาจกับทุกคนนะครับสามารถที่จะบอกกล่าวตักเตือนเพื่อนร่วมงานของเราได้นะครับไม่ว่าคนนั้นจะเป็นระดับที่สูงกว่านะครับเราไปเจอเขาทำงานแล้วไม่ปลอดภัยเนี่ยนะครับก็สามารถบอกกล่าวตักเตือนได้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็สามารถแบ่งปันเรื่องของความรู้ในเกี่ยวข้องกับความปลอดภัยได้ทั้งหมดนะครับอันนี้ก็จะเป็นแคมเปญหลักของทาง TDM นั่นก็คือ Gen Safe นั่นเองทีนี้จากแคมตัวจากตัวของ Gen Safe เองเนี่ย TDM เนี่ยจะมีแคมเปญย่อยครับที่แตกมาจาก Gen Safe นะครับอีกเยอะอยู่พอสมควรนะครับเพราะนั้นเองเนี่ยเดี๋ยวตอนที่เรามาทำงานในพื้นที่ของทาง TDM เราก็จะได้มาร่วมกิจกรรมร่วมแคมเปญที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยเนี่ยอยู่บ้างนะครับเพราะมันก็จะมีแคมเปญที่จัดขึ้นมาอยู่เรื่อยๆนะครับทีนี้มาพูดถึงตัวของ Gen Safe เองเนี่ยทาง CEO เนี่ยก็เอาในหัวข้อแคมเปญตัวเนี้ยมาฝากเราทั้ง3เรื่องด้วยกันนะครับเรื่องแรกก็คือเราทุกคนเองเนี่ยที่ทำงานอยู่ในพื้นที่ TDM เนี่ยสามารถหยุดงานที่มองเห็นว่าไม่ปลอดภัยได้ทันทีทันใดนะครับทาง TDM ก็จะสนับสนุนในทุกๆเรื่องที่ก่อให้เกิดเรื่องของความปลอดภัยนะครับถ้าอันไหนเราเห็นว่ามันมีความเสี่ยงมีอันตรายอยู่นะครับต้องการจะหยุดงานในตรงบริเวณดังกล่าวก็สามารถหยุดได้ทันทีทันใดเลยส่วนไหนที่อยากให้ TDM เข้าไปร่วมหรือเข้าไปมีส่วนนะครับก็สามารถที่จะบอกมาได้ทุกเรื่องนะครับส่วนที่2หากเรามีข้อเสนอแนะเกี่ยวกับความปลอดภัยนะครับตรงไหนที่มองเห็นว่า TDM ยังไม่มีความปลอดภัยหรือความปลอดภัยยังน้อยอยู่กฎระเบียบข้อไหนที่ยังน้อยอยู่นะครับก็สามารถเสนอแนะมาได้ทุกเรื่องนะครับเราก็จะนำไปจัดการให้เรื่องของความปลอดภัยเนี่ยมันดีขึ้นกว่าเดิมส่วนเรื่องที่3นะครับ หากเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นในระหว่างของการทำงานไม่ว่าจะเป็นสาเหตุใดก็แล้วแต่นะครับเราจะไม่มีการไปตำหนิว่ากล่าวกันนะครับจะช่วยกันสืบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงนะครับแล้วก็หาวิธีการแก้ไขเพื่อไม่ให้อุบัติเหตุนั้นเกิดขึ้นซ้ำอีกครั้งอันนี้เป็น3เรื่องที่ทาง CEO แกฝากมาก็สืบเนื่องมาจากแคมเปญหลักของเราด้วยเช่นเดียวกัน ทีนี้นะครับทีมของ TDM เองเนี่ยก็จะเข้าไปทำกิจกรรมนะครับในพื้นที่ของการทำงานนะครับที่มีคนทำงานอยู่นะครับ
ตอนนี้เองเนี่ยก็จะมีเรื่องของแคมเปญที่เกี่ยวกับ Gen Fit นะครับเรื่องของสุขภาพก็อาจจะมีช่วงของการจัดออกกำลังกายอะไรต่างๆนะครับมีจัดให้เล่นกีฬานะครับเดี๋ยวเราเข้ามาเราอาจจะได้มีส่วนร่วมอยู่นะครับหรือแม้แต่พื้นที่ของการทำงานอะไรต่างๆเองนะครับก็จะมีการเข้าไปดูแลนะครับไปรณรงค์ส่งเสริมเรื่องความปลอดภัยอะไรต่างๆซึ่งในเนี้ยกระบวนการด้านความปลอดภัยทั้งหมดเนี่ยแผนในการจัดการเนี่ยมาจากตัวนี้ครับระบบของPSM นะครับหรือ Process Safety Management นะครับก็มาจากตัวของมาตรฐานของ OSHA นะครับทั้ง14หัวข้อนะครับในส่วนของงานอบรมของผู้รับเหมาเองเนี่ยก็อยู่ในหัวข้อนี้ด้วยเช่นเดียวกันครับทีนี้ไปในส่วนของกฎระเบียบทั่วไปนะครับของทาง TDM กฎระเบียบทั่วไปของทาง TDM เนี่ยเรามีอยู่ด้วยกัน2ส่วนนะครับส่วนแรกจะเป็นกฎด้านความปลอดภัยนะครับโดยทั่วไปเลยในการทำงานมีทั้งหมด18ข้อด้วยกันอีกข้อหนึ่งครับเป็นเรื่องของ Life Saving Rule ซึ่งเป็นข้อกำหนดของ IOGP นะครับหรือสมาคมผู้ประกอบกิจการเกี่ยวกับ Oil and Gas นะครับทีนี้สมาชิกที่อยู่ใน IOGP เนี่ยนะครับก็จะต้องเอาเรื่องของ Life Saving Rule เนี่ยไปใช้ในสถานประกอบการด้วยเช่นเดียวกันนะครับใครจะนำไปดัดแปลงหรือเพิ่มหัวข้อหรือข้อไหนที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสถานประกอบการนั้นๆจะเป็นคนจัดการ ของทาง TDM เองเนี่ยก็นำเรื่องของ Life Saving Rule เนี่ยมาใช้ในพื้นที่ด้วยเช่นเดียวกันซึ่งนับเป็นกฎระเบียบทั่วไปของทาง TDM ด้วยนะครับแบ่งเป็น2พาร์ทด้วยกันก็คือพาร์ทแรกเกี่ยวข้องกับ Life Saving Rule กับพาร์ทที่2ตัวของ Process Safety Good Practice นะครับในส่วนของ Process Safety เนี่ยจะไปอยู่ในเรื่องของการจัดการด้านความปลอดภัยเกี่ยวกับกระบวนการผลิต โดยเฉพาะในหัวข้อนี้เราจะมีการจัดการในหัวข้อนี้อยู่แล้วนะครับส่วนผู้ปฏิบัติงานจะ follow ไปตามหัวข้อของ Life Saving Rule ทั้ง10หัวข้อด้วยกันข้อแรกนะครับก่อนที่จะปฏิบัติงานใดก็แล้วแต่ทุกการจะต้องมีการขอใบอนุญาตในการทำงานทุกครั้ง2ในกรณีทำงานในที่อับอากาศนะครับต้องขออนุญาตก่อนปฏิบัติงานทุกครั้งนะครับ3ทำงานกับแหล่งอันตรายแหล่งอันตรายนั้นไม่ว่าจะเป็นแหล่งอันตรายที่เกี่ยวข้องกับไฟฟ้าหรือ process นะครับจะต้องได้รับการทำการตัดระบบก่อนเริ่มงานทุกครั้งนะครับหากมีการร้องขอเพื่อที่จะตัดระบบแต่วันที่เราจะไปทำงานพบว่าระบบยังไม่มีการตัดเราต้องแจ้งเจ้าของงานทันทีนะครับห้ามไปตัดเองโดยเด็ดขาดนะครับ4ในกรณีที่ลักษณะงานของเราไปกีดขวางหรือขัดขวางกับอุปกรณ์ด้านความปลอดภัยผมยกตัวอย่างเช่นเรามีพื้นที่ในการทำงานอยู่เป็นพื้นที่ที่อาจจะจำกัดหรือคับแคบเนี่ยในบริเวณดังกล่าวมีการติดตั้งอุปกรณ์ดับเพลิงอยู่ซึ่งตามกฎระเบียบของทาง DM เนี่ยเราห้ามไปกีดขวางอุปกรณ์ดับเพลิงในรัศมี5เมตรแต่เผอิญว่าพื้นที่มันมีความจำกัดนะครับต้องใช้ตัวของพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยเราต้องแจ้งขออนุญาตเพื่อที่จะปิดระบบอุปกรณ์ด้านความปลอดภัยก่อนทุกครั้งนะครับก่อนที่จะเข้าไปทำงาน 5นะครับในกรณีทำงานที่สูงตั้งแต่2เมตรขึ้นไปต้องสวมใส่ Safety Harness ทุกครั้งนะครับ Safety Harness เราเขียนไว้ว่าจะต้องมีจุดเกี่ยวอย่างน้อย2จุดถ้าตามกฎหมายเนี่ยเขาบังคับให้มีจุดเกี่ยวอย่างน้อย1จุดแต่ของ TDM เราเขียนมากกว่ากฎหมายนะครับให้มีจุดเกี่ยวอย่างน้อย2จุดขึ้นไปนะครับ6นะครับไม่ทำงานหรืออยู่ในพื้นที่ที่เป็น Line of Fire พื้นที่ Line of Fire ก็หมายถึงพื้นที่ที่มีวัตถุเคลื่อนที่มีแรงดันมีสิ่งของร่วงหล่นจากที่สูงอะไรพวกเนี้ยนะครับนับพื้นที่ตรงเนี้ยเป็น Line of Fire ทั้งหมด7นะครับทำงานกับสารเคมีที่เป็นสารเคมีที่เป็นอันตรายนะครับจะต้องจัดหาอุปกรณ์ PPE ให้สอดคล้องกับสารเคมีชนิดนั้นๆด้วยนะ8นะครับในกรณีขับขี่ยานพาหนะไม่ขับเกินความเร็วที่กำหนดและไม่ใช้โทรศัพท์มือถือในระหว่างขับขี่ยานพาหนะ9ไม่ทำงานภายใต้โหลดหรือวัตถุที่เคลื่อนที่อยู่เหนือศีรษะนะครับอย่างเช่นไปอยู่ใต้เครนใต้อะไรพวกเนี้ยนะครับ10นะครับไม่ก่อประกายไฟก่อนได้รับอนุญาตเพราะฉะนั้นในการก่อประกายไฟทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นงานตัดงานเชื่อมงานเกียร์งานที่อาจจะมีประกายไฟเกิดขึ้นต้องขออนุญาตก่อนทุกครั้งนะครับอันนี้จะเป็น10หัวข้อใน Life Saving Rule เพราะฉะนั้นในหัวข้อ Safety โดยทั่วไปเนี่ยก็จะมีข้อพวกนี้ปะปนอยู่ด้วยนะครับมาว่ากันในส่วนของข้อที่1เลยนะครับข้อที่1จะต้องมีการปฏิบัติงานด้วยความปลอดภัยตามข้อกำหนดและกฎระเบียบต่างๆห้ามมิให้ละเมิดขั้นตอนการทำงานต่างๆ
ใดๆโดยทั้งสิ้นนะครับเพราะนั้นกฎระเบียบของทาง TM เองเนี่ยทั้ง18หัวข้อเราไม่สามารถที่จะละเมิดได้นะครับรวมไปถึงใน procedure เขียนข้อบังคับไว้ว่ายังไงนะครับในกฎระเบียบเขียนข้อบังคับไว้ว่าไงหรือแม้แต่ตัวใน work permit หรือใบอนุญาตในการทำงานเองเนี่ยเขียนในส่วนของข้อบังคับหรือข้อห้ามอันตรายเกี่ยวกับงานนะครับหรือวิธีการทำงานที่ปลอดภัยเนี่ยเขียนไว้ว่ายังไงเราไม่สามารถที่จะละเมิดได้นะครับในแต่ละข้อทีนี้มาพูดถึงในเรื่องของ permit to work หรือใบอนุญาตในการทำงานแล้วเนี่ยของเราเนี่ยใบอนุญาตเรามี2ชนิดด้วยกันนะครับชนิดแรกเราเรียกว่า hot work permit จะมีอยู่2ลักษณะนะครับลักษณะแรกเป็นงานที่มีพวกประกายไฟเช่นงานตัดงานเชื่อมงานเจียร์งานที่เห็นรูปไฟได้อย่างชัดเจนกับลักษณะที่2งานที่เป็นความร้อนงานที่เป็นความร้อนก็อย่างเช่นใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าครับใช้อุปกรณ์ที่เป็นพวกแบตเตอรี่นะครับใช้เครื่องจักรกลหนักเครื่องจักรกลหนักในที่นี้อย่างเช่นรถเฮียบรถเครนโฟล์คลิฟต์แอร์คอมเพรสเซอร์เจเนเรเตอร์นับเป็นงานที่เป็นความร้อนทั้งหมดเพราะนั้นถ้าเกิดว่าลักษณะงานเราอยู่ในลักษณะงานพวกนี้นะครับต้องขอใบอนุญาตเป็นชนิด hot work นะครับทันทีส่วนใบอนุญาตชนิดที่2เราเรียกว่า cold work permit ครับเป็นใบอนุญาตทำงานทั่วไปก็เป็นงานที่ไม่มีประกายไฟและความร้อนเกิดขึ้นในระหว่างของการทำงานผมยกตัวอย่างเช่นงานงานซ่อมบำรุงโดยทั่วไปมาตรวจสอบ maintenance ตรวจเช็คอะไรพวกนี้ที่ไม่มีอุปกรณ์ไฟฟ้าหรืออุปกรณ์ก่อประกายไฟนะครับในพื้นที่ของการทำงานงานติดตั้งนั่งร้านงานทำสีในที่นี้ก็อย่างเช่นใช้พวกแฮนด์ทูลโดยทั่วไปครับทาสีด้วยมือนะครับด้วยแปรงอะไรพวกเนี้ยอันนี้เราก็จะเปิดเป็นฮอตเวิร์กกันเราขออภัยครับเราจะเปิดเป็นโคนเวิร์กกันนะครับเพอร์มิทเรามีแค่2ชนิดนะครับมีฮอตเวิร์กกับโคนเวิร์กนอกเหนือจากนี้ไม่มีเพอร์มิทชนิดอื่นแล้วนะครับทีนี้นอกเหนือจากเพอร์มิท2ชนิดแล้วเนี่ยถ้างานเข้าข่ายใน6ประเภทนี้จะต้องขอใบรับรองงานใบรับรองงานไม่เกี่ยวข้องกับเพอร์มิทนะครับเพอร์มิทเป็นใบอนุญาตในการทำงานที่ต้องร้องขออยู่แล้วแต่ถ้างานเราเข้าข่ายใน6ประเภทนี้ต้องขอใบรับรองงานก็จะมีงานขุดเจาะงานปิดกั้นนะครับปิดกั้นพวกถนนนะครับทางเข้าทางออกอะไรพวกเนี้ย3งานทำงานในที่อวกาศนะครับ4งานฉายรังสี5งานปั้นจันทร์เคลื่อนที่หรืองานยกแล้วก็6งานไฟฟ้างานไฟฟ้าจะร้องขอก็ต่อเมื่องานนั้นมีกำลังไฟตั้งแต่ 3.3 กิโลโวลต์ขึ้นไปจนถึง11กิโลโวลต์จะต้องขอใบรับรองงานไฟฟ้าถ้าเป็นไฟ220ไฟ380ไม่ต้องร้องขอนะครับก็ถ้างานเข้าข่ายใน6ประเภทนี้เพอร์มิทเราต้องเปิดอยู่แล้วนะครับก็ให้แนบเอกสารพวกนี้เข้าไปด้วยนะครับถ้างานเข้าข่ายใน6ประเภทนี้นะครับทีนี้คนออกใบอนุญาตในการทำงานเองเนี่ยจะเป็นทางในส่วนของเจ้าของงานจะเป็นคนออกใบอนุญาตในการทำงานให้ผู้ปฏิบัติงานเป็นผู้ร้องขอใบอนุญาตในการทำงานใบอนุญาตต้องร้องขอไว้ล่วงหน้าอย่างน้อย1วันก่อนที่จะมีการปฏิบัติงานสมมติเราจะทำงานในพรุ่งนี้วันนี้ต้องมีการร้องขอใบอนุญาตไปให้เสร็จสิ้นให้เรียบร้อยก่อนนะครับและพรุ่งนี้จะมาทำงานได้นะครับพอเช้ามาจะมาทำงานนะครับในข้อที่2บอกว่าห้ามไม่ให้มีการปฏิบัติงานทุกชนิดก่อนได้รับอนุญาตจากผู้ควบคุมพื้นที่นั่นหมายความว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยจะมีเจ้าของพื้นที่แตกต่างกันถ้าทำงานในพื้นที่กระบวนการผลิตหรือสถานีควบคุมแรงดันจะเป็นฝ่ายโอเปอเรชั่นนะครับหรือปฏิบัติการจะเป็นคนมาเซ็นเอกสาร work permit ให้กับเราแต่ถ้าทำงานนอกเขตกระบวนการผลิตอย่างเช่นในพื้นที่อาคารสำนักงานอาคารซ่อมบำรุงอาคารแลบอะไรพวกเนี้ยจะต้องเป็นฝ่ายอาคารสถานที่เป็นคนเซ็นเพอร์มิทให้กับเรานะครับเพอร์มิทเซ็นเสร็จเรียบร้อยแล้วให้อยู่ในพื้นที่ของการทำงานอยู่ตลอดเวลาที่มีการปฏิบัติงานอยู่ครับข้อที่3นะครับไม่กระทำการใดๆที่เสี่ยงหรือก่อให้เกิดอันตรายและความเสียหายต่อร่างกายและทรัพย์สินหากขาดความเข้าใจในงานดังกล่าวให้สอบถามทางเจ้าของงานนะครับหรือผู้ควบคุมงานทีนี้ในแต่ละงานเองเนี่ยจะมีคอนโทรลเลอร์คอยควบคุมงานให้กับเราอยู่ในทุกๆงานนะครับตรงไหนที่เราสงสัยระบบปิดแล้วหรือยังไอโซเลตแล้วหรือยังในพวกเนี้ยสอบถามทางผู้ควบคุมงานหรือเจ้าของงานได้เลยครับ 4นะครับให้ตรวจสอบสภาพพื้นที่ก่อนเริ่มงานทุกครั้งแต่ละพื้นที่ในแต่ละวันมันมีความเสี่ยงที่แตกต่างกันไปนะครับบางวันก็จะมีความเสี่ยงในเรื่องของสัตว์มีพิษบ้างนะครับต่อแตนพวกแมลงอะไรต่างๆก็มีอยู่ในพื้นที่ด้วยนะครับบางครั้งอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับอันตรายที่เกี่ยวกับงานของเราแต่อาจจะไปเกี่ยวกับอันตรายพวกสัตว์มีพิษอะไรต่างๆที่อยู่ในพื้นที่เพราะนั้น
ผู้ปฏิบัติงานเองก็ต้องตรวจสอบพื้นที่ก่อนเริ่มงานทุกครั้งนะครับ ที่จะมีการทำงานอะไรต่างๆแล้วก็ในระหว่างของการทำงานหรือหลังเลิกงานเองเนี่ยพื้นที่ทำงานของเราต้องรักษาให้อยู่ในสภาพที่สะอาดด้วยข้าวของเครื่องไม้เครื่องมือก็จัดอยู่ในพื้นที่เดียวกันนะครับไม่วางสเปะสปะวางกีดขวางในระหว่างของการทำงานนะครับข้อ5ให้แต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยและสวมใส่อุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลอยู่ตลอดเวลานะครับที่มีการทำงานและต้องรักษาอุปกรณ์เหล่านั้นให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้อยู่อย่างเสมอทีนี้ในกรณีเข้าไปในกระบวนการผลิตเนี่ยทาง TDM เนี่ยเรา require ตัวของ PPE ไว้3อย่างด้วยกันอันดับแรกก็คือหมวกเซฟตี้2รองเท้าเซฟตี้และ3ชุดหมีนะครับของเราให้เป็นชุดหมีหรือ cover เท่านั้นนะครับเป็นชุด2ท่อนนี้ไม่ได้นอกเสียจากว่าทำนอกพื้นที่กระบวนการผลิตอันนี้ยังได้อยู่แต่ถ้าเข้าไปในกระบวนการผลิตเมื่อไหร่เรา require PPE ไว้3อย่างนี้นะครับแล้วส่วน PPE อื่นๆให้ขึ้นอยู่กับลักษณะงานที่เราจะทำหากงานของเรานะครับมีเศษสิ่งสกปรกมีเศษเหล็กเศษฝุ่นและต่างๆที่อาจจะเข้าดวงตาได้ก็ให้สวมใส่พวกแว่นตาถ้ามีสารเคมีก็ใส่พวกก็อกเกิลนะครับถ้าทำกับสารเคมีที่มีอันตรายต่อทางเดินหายใจก็ให้สวมใส่พวกแมสนะครับหน้ากากต่างๆรวมไปถึงกรองนะครับให้ตรงกับชนิดของสารเคมีที่เราทำงานด้วยครับถ้าทำงานอยู่ในพื้นที่ที่มีเสียงดังก็ให้สวมใส่ที่ครอบหูเป็นเอียร์มัฟก็ได้เอียร์ปลั๊กก็ได้นะครับหมวกต้องมีอายุไม่เกิน5ปีนะครับนับตั้งแต่ปีที่มีการผลิตก็สามารถดูปีตรงบริเวณปีกหมวกได้เลยนะครับก็จะมีปีระบุไว้อยู่นะครับว่าเขาผลิตเมื่อไหร่เดือนอะไรนะครับก็สามารถดูได้หมวกก็แบ่งไปตามสีต่างๆครับสีฟ้าก็จะเป็นในส่วนของ Area Owner สีแดงก็จะเป็นในส่วนของ Safety นะครับสีทองก็เป็น VP CO สีส้มก็จะเป็นในส่วนของ Job Owner หรือเจ้าของงานนะครับสีแดงก็จะเป็นในส่วนของ Office Staff นะครับของทาง TM เองสีขาวก็จะเป็นผู้รับเหมานะครับก็จัดหาหมวกตามสีพวกเนี้ยเอามาสวมใส่ได้เลยนะครับ6นะครับห้ามมีการหยอกล้อก่อกวนสร้างความรำคาญหรือการกระทำใดๆที่ก่อให้เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้นะครับ7นะครับให้มีการแจ้งรายงานอุบัติเหตุอุบัติการตลอดจนสภาพการที่ไม่ปลอดภัยนะครับให้ผู้บังคับบัญชาเจ้าของงานอะไรต่างๆได้รับทราบด้วยนะครับจะได้มีการปรับปรุงตรวจสอบแก้ไขนะครับเพื่อที่จะไม่ให้อุบัติเหตุนั้นมันเกิดซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับข้อ8นะครับให้หยุดการทำงานและปฏิบัติตามขั้นตอนการอพยพอันนี้เดี๋ยวไปว่ากันใน Execution Plan อีกทีหนึ่งครับข้อ9ให้ปฏิบัติตามและไม่ละเมิดข้อกำหนดตลอดจนป้ายเตือนต่างๆในพื้นที่ของ TDM เองเนี่ยเราจะมีพวกป้ายเตือนต่างๆด้วยนะครับแล้วก็พวกป้ายความปลอดภัยอะไรต่างๆก็จะถูกติดตั้งอยู่ในพื้นที่ยกตัวอย่างเช่นพวกป้ายความปลอดภัยก่อนก็จะบ่งชี้ถึงอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยในพื้นที่ของทาง TDM นะครับอย่างเช่นพวกจุดชำระล้างฉุกเฉินจุดล้างตานะครับโทรศัพท์ฉุกเฉินก็จะมีป้ายพวกนี้ติดตั้งเอาไว้อยู่แล้วก็จะมีป้ายพวกบ่งชี้เกี่ยวกับอันตรายนะครับในพื้นที่ตรงนี้มีอันตรายเกี่ยวกับอะไรบ้างอย่างเช่นของตกที่สูงอันตรายเครื่องจักรนะครับอันตรายจากวัตถุไวไฟอะไรต่างๆก็มีพวกป้ายครับติดตั้งเอาไว้อยู่10นะครับนี่สำคัญเลยข้อนี้ยานพาหนะเครื่องจักรกลเครื่องมือไฟฟ้ากล้องถ่ายรูปอุปกรณ์ความปลอดภัยอุปกรณ์ก่อประกายไฟอุปกรณ์สำหรับงานยกทุกชนิดต้องได้รับการตรวจสอบและออกใบอนุญาตโดยเจ้าหน้าที่ที่ได้รับการแต่งตั้งเพราะนั้นถ้าเรามีอุปกรณ์พวกนี้ครับเราไม่ต้องไปหาว่าใครเป็นคนตรวจสอบนะครับจะเกิดความล่าช้าให้เราแจ้งเจ้าของงานของเราเพียงผู้เดียวนะครับเดี๋ยวเจ้าของงานจะติดต่อผู้เกี่ยวข้องมาทำการตรวจสอบอุปกรณ์ให้กับเรานะครับเรื่องของสถานที่ที่ไหนอะไรยังไงเดี๋ยวเจ้าของงานจะแจ้งเราอีกทีหนึ่งครับส่วนการตรวจสอบเนี่ยเราจะตรวจสอบทุกๆ3เดือนด้วยกันนะครับจะมีทั้งหมด4ไตรมาสไตรมาสที่1ก็จะเป็นสติกเกอร์สีเหลืองไตรมาสที่2ก็จะเป็นสติกเกอร์สีเขียวไตรมาสที่3ก็จะเป็นสติกเกอร์สีส้มแล้วก็ไตรมาสที่4ก็จะเป็นสติกเกอร์สีฟ้าแต่ละอุปกรณ์ก็จะมีสีแล้วก็ข้อความของสติกเกอร์ที่แตกต่างกันไปนะครับที่เพิ่มเข้ามาก็จะมีอุปกรณ์เซฟตี้นะครับแล้วก็ตัวของแก๊สไซลินเดอร์นะครับอันนี้ก็จะต้องมีการนำมาตรวจสอบด้วยแก๊สไซลินเดอร์ในที่นี้ก็คือถังรับแรงดันทุกชนิดนะครับรวมไปถึงถังดับเพลิงด้วยนะครับก็ต้องนำมาตรวจสอบด้วยเช่นเดียวกันทีนี้รถบรรทุกตั้งแต่6ล้อขึ้นไปจะต้องมีสต็อปเปอร์มาด้วยอย่างน้อย2อันนะครับจะเป็นแบบยางก็ได้แบบไม้หนุนก็ได้
11นะครับห้ามมีการสูบบุหรี่นอกเหนือจากพื้นที่ที่อนุญาตเอาไว้นะครับแล้วก็ไม่พกอุปกรณ์ที่ก่อให้เกิดประกายไฟหรือก่อติดไฟโดยไม่ได้รับอนุญาตทีนี้จุดสูบบุหรี่เรามีแค่1จุดนะครับอยู่ข้างโรงอาหารฝั่งทิศตะวันตกนอกเหนือจากพื้นที่นี้แล้วไม่อนุญาตให้สูบบุหรี่ทั้งสิ้นนะครับส่วนข้อห้ามอื่นๆนะครับก็ยังมีเรื่องของการห้ามนำก๊าซหุงต้มเข้ามาในพื้นที่หากเรามีงานเชื่อมงานตัดแก๊สเชื่อมแก๊สอะไรพวกเนี้ยนะครับอนุญาตให้เป็นอะเซทิลีนเท่านั้นนะแล้วก็ห้ามมีการถ่ายรูปห้ามสูบบุหรี่นอกเหนือจากพื้นที่ที่กำหนดแล้วก็ห้ามก่อประกายไฟ12นะครับห้ามดื่มสุราและครอบครองยาเสพติดในเขตพื้นที่ของทาง DDM หากพบเจอว่ามีอาการมึนเมาจะไม่อนุญาตให้เข้ามาในพื้นที่นะครับ13ห้ามใช้โทรศัพท์มือถือในกระบวนการผลิตนะครับ14ไม่จอดรถปิดกั้นอุปกรณ์ดับเพลิงเมื่อไหร่เจออุปกรณ์ดับเพลิงให้จอดห่างอย่างน้อย5เมตรนะครับจากอุปกรณ์ดับเพลิง15ให้ขับขี่ยานพาหนะด้วยอัตราความเร็วที่กำหนดหากอยู่ในพื้นที่ของกระบวนการผลิตเนี่ยกำหนดความเร็วไว้ที่20กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับถ้าอยู่ในเขตอาคารสำนักงานกำหนดไว้ที่30กิโลเมตรต่อชั่วโมง16นะครับในกรณีเกิดอุบัติเหตุหรือเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้นนะครับให้เราโทรแจ้งไปยังเบอร์6999ในพื้นที่ของกระบวนการผลิตจะมีโทรศัพท์ฉุกเฉินติดตั้งเอาไว้อยู่ในพื้นที่อยู่แล้วนะครับสามารถกดเบอร์ฉุกเฉินตรงเนี้ยโทรเข้ามาได้เลยหรือจะกดปุ่ม Manual Alarm Call ไว้ก็ได้นะครับจะมีตัวของป้ายแล้วก็ปุ่มติดตั้งเอาไว้อยู่ในพื้นที่ของการทำงาน17ห้ามพกพาอาวุธเข้ามาในพื้นที่นะครับ18ห้ามมีการเล่นการพนันในพื้นที่โดยเด็ดขาดทีนี้ในพื้นที่ของทาง TDM เนี่ยเราจะมีพวกพวกก๊าซไวไฟอะไรต่างๆด้วยนะครับก็อย่างเช่นพวกเซลล์แก๊สนะครับแก๊สเชื้อเพลิงต่างๆพวก LPG นะครับหรือตัวของไฮโดรเจนซัลไฟด์เองนะครับก็จะมีอยู่ในพื้นที่อยู่ด้วยนะครับเราอาจจะได้กลิ่นได้อะไรบ้างนะครับเพราะนั้นก็อาจจะต้องเตรียมพวกอุปกรณ์ในการป้องกันมาด้วยนะครับขณะเข้ามาทำงานในพื้นที่ทีนี้จะต้องมีงานจะมีอยู่3งานที่ต้อง fit to work ก่อนเริ่มงานนะครับก็จะมีงานนั่งร้านนะครับหรือทำงานอยู่บนที่สูงอันนี้ต้อง fit to work ก่อนเริ่มงาน2งานยกงานเครนนะครับแล้วก็3งานในที่อับอากาศ3งานนี้ต้อง fit to work ก่อนเริ่มงานทุกครั้ง fit to work เสร็จแล้วนำเอกสาร fit to work ไปแนบไว้กับใบอนุญาตในการทำงานนะครับจุด fit to work สามารถ fit to work ได้ที่ห้องพยาบาลในทุกๆเช้านะครับก็ไปที่ห้องพยาบาลแล้วก็ขอ fit to work ได้เลยมาในส่วนกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินกันบ้างนะครับเหตุการณ์แรกก่อนก็คือเหตุเพลิงไหม้นะครับในกรณีเกิดเหตุเพลิงไหม้ในพื้นที่ของการทำงานของเราอันดับแรกให้ดูเพื่อนร่วมงานก่อนมีใครได้รับอุบัติเหตุหรือมีความปลอดภัยหรือใครได้รับบาดเจ็บอยู่หรือเปล่านะครับหลังจากนั้นให้โทรแจ้งเหตุฉุกเฉินนะครับรายงานไปกับทีมระงับเหตุฉุกเฉินได้เลยนะครับเหตุเกิดที่ไหนใครบาดเจ็บกี่คนอะไรพวกเนี้ยก็สามารถโทรผ่านเบอร์6999ได้เลยนะครับหลังจากแจ้งเหตุเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เราทำการดับเพลิงเบื้องต้นก่อนนะครับการดับเพลิงเบื้องต้นเนี่ยเพื่อป้องกันระยะของไฟที่มันอาจจะเกิดการลุกลามหรือยากต่อการควบคุมได้มากขึ้นนะครับเพราะว่าตัวของไฟเองเนี่ยหลังจากที่เรามีการโทรแจ้งเหตุฉุกเฉินแล้วเราอพยพออกจากพื้นที่เลยเนี่ยแล้วไม่มีการดับเพลิงเนี่ยอาจจะทำให้ไฟมันเกิดการลุกลามได้เพราะนั้นเราควรที่จะควบคุมไฟก่อนเป็นอันดับแรกนะครับหากควบคุมไปแล้วสัก2ถัง3ถังแล้วไฟมันยังไม่สามารถควบคุมได้เราค่อยอพยพออกจากพื้นที่ในช่วงระยะเวลาดังกล่าวเนี่ยทีมระงับเหตุฉุกเฉินก็น่าจะไปถึงในพื้นที่ที่มันเกิดเหตุแล้วนะครับส่วนถ้าเกิดอะลามดังเกิดขึ้นในระหว่างของการทำงานอันดับแรกให้เรานะครับหยุดการทำงานทุกชนิดก่อนแล้วรอฟังประกาศถ้าเขาประกาศให้ไปรวมตัวที่จุดรวมพลก็ไปที่จุดรวมพลที่ใกล้ที่สุดนะครับถึงจุดรวมพลแล้วห้ามอพยพออกจากจุดรวมพลเด็ดขาดหรือกลับเข้าไปในตัวอาคารให้เราอยู่ที่จุดรวมพลรอจนกว่าจะมีการยกเลิกแผนฉุกเฉินนะครับทีนี้มาดูในส่วนของจุดรวมพลกันบ้างนะครับของเราจะมีจุดรวมพลทั้งหมด4จุดครับจุดแรกนะครับจะอยู่ตรงบริเวณหน้าอาคารสำนักงานอันเนี้ยในกรณีที่เราทำงานอยู่ในเขตอาคารสำนักงานในส่วนของอาคารซ่อมบำรุงอาคารห้องแลบนะครับอยู่ในส่วนของอาคาร warehouse อะไรพวกเนี้ยนะครับเกิดอะลามดังเกิดขึ้นไปรวมตัวที่หน้าอาคารสำนักงานนะครับส่วนถ้าอยู่ในพื้นที่ของกระบวนการผลิตทั้งหมดจะมีจุดรวมพลนะครับอยู่ตรงบริเวณสนามอาคารดับเพลิงนะครับเป็นจุดรวมพลที่2นะครับ
ส่วนจุดรวมพลที่ 3 จะอยู่ตรงบริเวณหน้าประตู 5 จุดรวมพลที่ 3 เนี่ยจะเปิดให้ใช้งานก็ต่อเมื่อมีงานชัตดาวน์หรืองานเทิร์นอราวด์เพราะนั้นโดยสภาวะปกติทั่วไปนะครับที่เป็น normal เนาะเราไปรวมตัวกันหน้าสนามอาคารดับเพลิงก่อนนะครับนะจุดรวมพลที่ 3 เนี่ยจะเปิดใช้งานเฉพาะช่วงชัตดาวน์อย่างเดียวนะครับส่วนจุดรวมพลที่ 4 จะอยู่ตรงบริเวณหน้า loading area นะครับก็ทำงานอยู่ในพื้นที่ loading area เนี่ยเหมือนที่พื้นที่ที่ผมขีดเส้นเอาไว้ในทีแรกเนี่ยนะครับก็สามารถมารวมตัวกันตรงบริเวณหน้า loading area ได้เลยก็มีประมาณนี้ครับ